โอ้โหดูครับแสงมาแล้วโอ้โหแสงมาแล้วสวยๆงามๆแล้วก็เมฆก็ถูกกระจายเป็นลอนๆเล็กน้อยนะฮะอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันสวยงามตรงถูกแสงตะวันตกดินสะท้อนมายังทิศตะวันออกไม่ใช่สะท้อนดิกระจายมาทางทิศตะวันออกนะครับและสะท้อนมานะครับนี่ทิศตะวันออกนะครับถ้าชี้ไม่ผิด สวยงามสวยงามเพราะทิศตะวันตกอยู่ทางนู้นทิศตะวันตกอยู่ทางนู้นกว่าจะได้เวลาและจังหวะพอดีซึ่งเมื่อกี้ไม่เกิดนะครับผมก็นั่งตัดต่อวิดีโอไปเล็กน้อยแล้วตื่นไม่ใช่ตื่นดิลืมตาขึ้นดูท้องฟ้านิดหนึ่งเพราะงงว่าเอ๊ะทำไมแสงมันสีแดงๆล่ะนะฮะออกสีเหลืองๆแดงๆล่ะนะครับนั่นไงมันมีเพราะว่ามีก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆก้อนสวยๆมาเป็นฉากบังนะครับมาเป็นฉากบังเราก็ได้แสงสวยงามนะครับเห็นไหมฮะเพราะจริงๆมันต้องอยู่บนท้องฟ้าสูงๆอยู่ทางนู้นใช่ไหมหรือว่าบางทีก็อยู่แถวนู้นใช่ไหมถ้ามีก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งนะครับลงมานะครับเป็นฉากนะครับเห็นไหมมันก็จะเกิดแสงสวยงามโอ้แต่นั่นมาแล้วครับโอ้โหมาตามนัดเลยนะฮะอยากเข้าฉากเต็มที่เลยนะฮะเขาเรียกว่าอยากเข้ากล้องไงอยากเข้ากล้องนะฮะเราเรียกว่า UFO มโนนะครับถ้าในระยะไกลๆเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นอะไรดีเป็น UFO นะฮะใช่บางทีก็นั่นแหละความจริงมันอาจจะไม่ใช่ผมถึงเรียกไอ้ยานลำเมื่อกี้ว่า UFO มโนนะโอเคมุมตรงนั้นวันก่อนเป็นอะไรเมื่อวานเองแหละเมื่อวานเป็นลุงนะเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูของเมื่อวานด้วยก็ดีนะฮะอันนี้วันนี้เลยเดี๋ยวอัพเลยดีไหมวันนี้13ฮะเกิดอาเพศโอ้ไม่ใช่ลุงเพศนะฮะแต่เป็นอานะครับศุกร์13โอ้โหเกิดแสงนะฮะมันบอกอะไรเราหรือเปล่าเอาเข้าไปดิเอาเข้าไปอ่ะมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีตอนนี้เริ่มมีแสงตัดฉากมาแล้วตัดแฉกมาแล้วฟึบโอ้สวยงามเอาเข้าไปโอ้โหเมื่อกี้ยังไม่มีเลยแปลกไหมครับนะฮะใส่คำว่าแปลกลงไปนิดนึงนะฮะใส่คำว่าแปลกลงไปนิดนึงเพื่อสร้างกระตุ้นยอดวิวนะครับแล้วก็หลายช่องก็ยังใช้คำนี้กันอยู่แล้วก็แห่กันดูนะฮะแห่กันดูแห่กันมโนแห่กันเพื่อสร้างยอดนะครับว่าจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับแต่ว่าเล่นกับความแปลกเล่นกับความตื่นเต้นนะครับสร้างกระแสขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็ผมก็เลยลองเล่นด้วยหน่อยนึงนะครับแต่จริงๆดูความสวยงามนะและวันนี้วันที่13ศุกร์13ว้าวมันบอกอะไรเรามันมาแล้วเห็นไหมมันเตือนอะไรเราแล้วโอ้น่ากลัวไหมโอ้พระเจ้าจอร์จวันสิ้นโลกจะมาหรือยังนะฮะโอ้โหนะครับอ่อนใจกับมนุษย์บ้าบอนะฮะโอเคแค่นี้ก่อนแต่สวยงามมากอาการหนักนะครับนะฮะไม่ผมก็แต่ละช่องนะฮะที่ผมไปเช็คมาหรือใครจะบ้าจี้ตามก็นั่นแหละอาการหนักนะครับรอไปเถอะรอวันฟ้าดับไปเถอะนะฮะเดี๋ยวประมาณทุ่ม2 ทุ่มก็ดับละนะฮะเดี๋ยวพระจันทร์ก็ขึ้นละดับแน่นะดับแน่สว่างอีกทีตอนเช้าขอบคุณมากโอ้มีรัศมีอ่าอ้าวลุงครับลุงมี1 2ด้วยมีการสะท้อนกันด้วยโอ้โหสวยงามขอโฟกัสหน่อย
ลุงชี้ได้ชี้ได้ โอ้โห สองอันแล้วจะ สวยโค้งมันเริ่มจาง ปืนนอนปืน นะครับ ขยายดูหน่อย โอ้นี่ก็ถ่ายรูปก็ปืนนะเกมเนาะ ครับ ผมทำ YouTube อยู่อย่า เสียดายช่องรายการมาม้านั่นค ถ่า รับ ยรูปเลยอันนี้มันถ่ายเอาตั้งนี้มันบ่ถ่ายไปตั้งหน้านี่อยู่ เออ เสียดายอมรินทร์มาม้าหรืออย่างมาม้านี่แกโอเค ขอบคุณมาก สวยงาม อ